สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่เหรียญวรลาโภวัดอรัญญบรรพตจังหวัดหนองคายด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องอย่าสร้างทุกข์ให้กับใจตนเองเรามาฟังหลวงปู่เหรียญท่านเทศสอนด้วยกันครับให้พากันตั้งใจสำรวมใจฟังธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าให้พากันกำหนดรู้ว่าโลกอันนี้มันมีแบบมีแผนหมายเอาสัตว์โลกที่เกิดเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารนี่ที่ยังพ้นทุกข์ไปไม่ได้ก็เพราะไม่รู้จักแบบแผนของโลกที่ถูกต้องคือโลกกับธรรมนั่นน่ะอาศัยกันอยู่ถ้าไม่มีโลกก็ไม่มีธรรมให้เข้าใจอย่างนั้นบัดนี้ ธรรมนั้นพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แจ้งแบ่งออกเป็น3ประเภทว่ากันง่ายๆว่าธรรมที่เป็นบุญนั้นอย่างหนึ่งธรรมที่เป็นบาปนั้นอย่างหนึ่งธรรมที่ไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปนั้นอย่างหนึ่งนี่แหละธรรมะที่แทรกอยู่กับโลกนี้นะมันมีอยู่3ประเภทอย่างนี้ให้เข้าใจบัดนี้ผู้เกิดมาในโลกนี้ไม่ได้ศึกษาไม่ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เลยไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้ในระหว่างโลกที่เป็นบาปกับโลกที่เป็นบุญคลุกเคล้ากันไปเจอบุญก็ทำบุญไปเจอบาปก็ทำบาปไปเป็นอยู่อย่างนี้ชีวิตของปุถุชนคนที่หนาไปด้วยกิเลสไม่ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้รู้แจ้งในคำสอนของพระพุทธเจ้ามันจึงทำทั้งดีทั้งชั่วนี่ให้เข้าใจกันบัดนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมที่พระองค์เจ้ารู้แจ้งนั้นให้พุทธบริษัททั้งหลายฟังเมื่อเราได้มาสู่พุทธศาสนานี่เราได้มานับถือพุทธศาสนานี่เราก็ได้ฟังบางคนฟังแล้วไม่เอาใจใส่พิจารณาให้เห็นเหตุเห็นผลเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องคุณเรื่องโทษโดยแจ่มแจ้งเมื่อไม่เห็นเรื่องเหล่านี้โดยแจ่มแจ้งแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะละบาปและบำเพ็ญบุญให้เกิดให้มีขึ้นในตนได้ไม่สามารถที่จะละบาปออกจากกายวาจาใจได้เพราะไม่ได้เห็นแจ้งฟังธรรมะคำสอนก็ฟังไว้เฉยๆฟังแล้วไปไม่ได้เอาใจใส่ไม่ได้ใคร่ครวญพิจารณาในคำสอนนั้นๆว่ามีความหมายอย่างไรมีเหตุผลอย่างไรอันนี้สำคัญมากถ้าบุคคลไม่สนใจที่จะน้อมคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้าไปพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วแม้จะฟังคำสอนของพระองค์ไปนานเท่านานสักเท่าใดก็ไม่ได้ผลเลยบุคคลเหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะละชั่วทำดีได้ ดังนั้นล่ะจึงว่าการใคร่ควร
ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านี่จึงชื่อว่าเป็นสิ่งสำคัญมากอย่าพากันละเลย เมื่อฟังแล้วจำได้คำสอนบทใดหมวดใดเกี่ยวกับเรื่องบุญก็ดีเกี่ยวกับเรื่องบาปก็ดีเกี่ยวกับเรื่องคุณเรื่องโทษต่างๆพวกนี้ตลอดถึงเรื่องมรรคเรื่องผลเมื่อเราได้ฟังแล้วจำได้ก็น้อมเข้าไปคิดไปกรองไปพิจารณาอีกทีหนึ่งให้มันเห็นแจ้งประจักษ์ด้วยใจของตนเองอย่างที่เคยชี้แจงให้ฟังมาแล้วนั่นแหละเช่นอย่างฆ่าสัตว์อย่างนี้ทำไมพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงห้ามเราเอาไปคิดไปกรองดูแล้วที่ทรงห้ามนั่นก็เพราะว่าพระองค์ไม่มีพระประสงค์ไม่ต้องการให้มนุษย์เบียดเบียนสัตว์เพราะว่าสัตว์นั่นน่ะมันเป็นสัตว์ชั้นต่ำมันก็เกิดมาร่วมโลกกันกับมนุษย์นี่แล้วสัตว์เดรัจฉานต่างๆนั้นมันก็ต้องการความสุขเหมือนกับมนุษย์เรามันก็รักชีวิตของมันเหมือนกับมนุษย์เรารักชีวิตของตัวเองโดยเหตุผลเป็นอย่างนั้นเนี่ยทีนี้เมื่อต่างคนต่างก็รักชีวิตของตนหวงแหนชีวิตอย่างนี้เมื่อผู้ใดจะไปจับมันจะไปฆ่ามันอย่างนี้สัตว์เหล่านั้นมันก็กลัวตายแต่เมื่อมันมีอำนาจน้อยมันสู้มนุษย์ไม่ได้มันก็ยอมตายไปทั้งที่เสียดายชีวิตเต็มทีอย่างนี้แหละพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงบัญญัติห้ามพุทธศาสนิกชนทั้งหลายว่าไม่ควรที่จะไปประหัตประหารชีวิตของบุคคลอื่นและสัตว์อื่นผู้ใดมันนึกเทียบตนเองกับผู้อื่นสัตว์อื่นดูดังกล่าวมานี่แล้วผู้นั้นก็จะเว้นจากการเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายได้พระองค์เจ้าแสดงไว้อย่างนี้นะแต่เมื่อเราน้อมเข้าไปคิดดูตามที่พระองค์เจ้าชี้แจงไว้นั้นแล้วมันก็เป็นความจริงเนี่ยผู้มีปัญญามันก็ต้องเห็นตามนะเป็นความจริงแท้ๆถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะทำไมล่ะชาวพุทธทั้งหลายนั้นจึงชอบจับสัตว์มาฆ่าทำเป็นอาหารเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองและคนอื่นอยู่อย่างนั้นก็ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะเหตุว่าบุคคลเหล่านั้นไม่รู้แจ้งเหตุผลแห่งปาณาติบาตอันนี้ตามเป็นจริงผู้ใดรู้แจ้งอย่างว่านี้แล้วผู้นั้นก็ไม่ทำเขาก็มีปัญญาหาเงินหาทองในทางอื่นนู่นได้มาแล้วเขาก็ไปหาซื้อเอาอาหารที่ปราศจากจิตวิญญาณนั้นมาบริโภคคนมีปัญญาเท่านั้นแหละมันถึงละบาปได้มันจึงละการเบียดเบียนได้ที่นี้พูดถึงคนกับคนอย่างนี้นะมันก็ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะไปเบียดเบียนกันนะเนื่องจากว่าต่างคนต่างก็ต้องการความสุขใครก็ไม่ต้องการให้ใครไปเบียดเบียนตนต่างคนต่างเกิดมาแล้วก็ต้องมาแสวงหาความสุขกันต้องมาแสวงหาความเป็นอิสระเสรีอย่างนี้แหละความมุ่งหมายของมนุษย์เราที่เกิดมาในโลกนี้นะดังนั้นมนุษย์นี่นะพอเป็นผู้มีใจสูงกว่าสัตว์เดรัจฉานเมื่อมีใจสูงอยู่ด้วยคุณธรรมแล้วก็จึงไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะไปเบียดเบียนซึ่งกันและกันแม้เบียดเบียนกันทางวาจาก็ไม่สมควรไม่ถึงกับว่าเบียดเบียนทางกายเช่นกล่าววาจาเสียบแทงกันให้เจ็บอกเจ็บใจอะไรต่างๆหมดนี้นะวาจานี่มันก็เป็นอาวุธชนิดหนึ่งถ้าหากว่า
เจตนาภายในจิตใจนั้นมันเป็นอกุศลแล้วมันกล่าววาจาออกมาก็เป็นอาวุธ ชนิดหนึ่งแหละทิ่มแทงหัวใจของคนให้เจ็บให้ปวดไปนานทีเดียวเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าก็จึงได้ทรงแสดงธรรมแนะนำพุทธบริษัทให้เจริญเมตตากรุณาให้มากๆให้เจริญเมตตาจิตคิดให้สัตว์ทั้งหลายเป็นสุขทั่วหน้ากันทั้งที่เป็นมิตรก็ตามเป็นศัตรูก็ช่างเราให้อภัยกันไปหมดเลยอย่าได้มีกรรมมีเวรต่อกันเพราะการที่บุคคลเรานั้นเบียดเบียนกันอยู่มีกรรมมีเวรเกี่ยวพันกันอยู่จึงพ้นทุกข์ไปไม่ได้พระองค์เจ้าทรงรู้แจ้งอย่างนี้ ก็จึงได้มีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ไพศาลหาอุบายแนะนำสั่งสอนพุทธบริษัททั้งหลายให้เว้นจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกันถ้าผู้ใดเว้นจากการเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นได้แล้วชีวิตของผู้นั้นก็ดำเนินไปไหลไปสู่พระนิพพานนะใกล้ต่อพระนิพพานไปเรื่อยๆเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะไม่ไปแล้วทางอื่นนะนรกอบายภูมิไม่ไปแล้วมีแต่ใกล้ต่อพระนิพพานไปเรื่อยๆเพราะว่าเมื่อบุคคลเป็นผู้ที่เว้นจากการเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นได้แล้วนี่มันเป็นใจที่สงบมันจึงเว้นจากการเบียดเบียนได้ถ้าผู้ใดมีใจวุ่นวายเดือดร้อนอยู่เนี่ยไม่ฟังนะมันต้องเบียดเบียนคนอื่นนะนี่สังเกตดูก็ได้สังเกตดูจิตใจของใครของเรานี่แหละในขณะใดที่ใจของตนวุ่นวายเดือดร้อนเนี่ยแสดงกิริยากายวาจาอะไรออกไปเนี่ยก็มีแต่เรื่องหยาบโลนนะนี่ต้องสังเกตดูตัวเองก็ได้ไม่ต้องไปสังเกตผู้อื่นแหละทีนี้ในคราวใดถ้าจิตของตนนั้นเป็นปกติอยู่เปี่ยมอยู่ในเมตตาธรรมกรุณาธรรมอย่างนี้นะเวลาเช่นนั้นการแสดงออกทางกายทางวาจาก็นิ่มนวลอ่อนหวานหน้าตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนี่แสดงให้เห็นแล้วนะว่าเมื่อบุคคลใดเป็นผู้เว้นจากการเบียดเบียนได้แล้วนี่เป็นคนใจดีตลอดไปเลยนั่นแหละอันใจดีอย่างนี้แหละมันเป็นเหตุให้เกิดปัญญาขึ้นมาเมื่อใจมันเย็นมันสบายแล้ววันนี้มันก็ไอ้เรื่องไม่ดีไม่งามต่างๆไปกระทบกระทั่งไปมันรู้สึกว่ามันเจ็บมันแสบมันร้อนมากวันนี้มันก็เบื่อหน่ายความชั่วเหล่านั้นเลยบุคคลผู้มีใจเลือกเย็นเป็นปกติอยู่แล้วนะความชั่วเนี่ยมันมีพิษร้ายอย่างนี้เนาะถ้าหากว่าเรานั้นแสดงความชั่วอยู่ในใจของตัวเองออกไปสู่คนอื่นนี่คนอื่นเขาก็จะเจ็บจะแสบเหมือนกับเราได้รับจากคนอื่นนี่แหละเนี่ยเมื่อมันเพ่งพิจารณาสังเกตได้อย่างนี้มันก็สำรวมจิตใจของตนแล้วปะนี้นะระมัดระวังจิตไม่ให้จิตมันสะสมความโกรธความพยาบาทต่างๆไว้ภายในมันเพราะว่ามองเห็นฤทธิ์เดชของมันแล้วนี่มันมีพิษร้ายมันทำใจเดือดร้อนนะกิเลสเหล่านี้ผู้นั้นมันก็ละกิเลสเหล่านี้ให้เบาบางไปได้เพราะเห็นโทษของมันนะที่จะเห็นโทษมันก็เพราะอาศัยสตินี่แหละระลึกได้เวลาที่มันแสดงฤทธิ์ออกมาเวลาเผลอไปนะมันแสดงฤทธิ์ออกมาระลึกได้เลยถึงเรื่องนั้นแหละถึงเรื่องความโกรธความพยาบาทต่างๆนี่นะเมื่อระลึกได้อย่างนี้มันก็พิจารณา
พิจารณาก็เห็นโทษของมันเมื่อมันเห็นโทษบ่อยๆเข้านี้มันก็เบื่อหน่ายเข้าไปเท่าไหร่มันก็ยิ่งคลายความยึดความถือไปกิเลสเหล่านี้มันก็เบาออกจากจิตไปเรื่อยๆมันเป็นอย่างนี้วิธีละกิเลสนี่ ไม่ใช่ว่าเราจะไปกำหนดละทีเดียวมันขาดเด็ดไปเลยอย่างนั้นได้นะมันยังไม่ได้ก่อนเพราะว่าปัญญามันยังอ่อนอยู่ จะไปละให้เป็นสมุจเฉทปาหารครั้งเดียวแล้วไม่เกิดขึ้นได้อีกเลยอย่างนี้ยังก่อนมันต้องบำเพ็ญอินทรีย์เหล่านี้ให้แก่กล้าขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเช่นว่ามาแล้วนี่แหละให้พากันเข้าใจอันปัญญานั้นธรรมชาติสร้างให้ไม่ใช่ให้เอามาไว้ต้มกินแกงกินนะธรรมชาติสร้างปัญญามาไว้ให้เพื่อเอาตัวรอดจากทุกข์ภัยในสงสารนี่ต้องเตือนตนอย่างนั้นดังนั้นเมื่อได้เผชิญกับเหตุร้ายต่างๆกับเรื่องไม่ดีไม่งามต่างๆเข้าอย่างนี้นะนั่นเวลาอย่างนั้นเราต้องใช้ปัญญาในวันนี้นะใช้สมาธิจิตกำหนดจิตให้ตั้งมั่นลงไปใช้ปัญญาวินิจฉัยเรื่องที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นมูลเหตุเป็นมายังไงนี่เมื่อรู้ว่าเรื่องอย่างนี้มันมูลเหตุมันเป็นมาอย่างนั้นอย่างนั้นเราจะต้องแก้ไขอย่างนั้นมันมองเห็นทางแก้ไขได้แล้วมันก็แก้ไขมูลเหตุของมันตกลงไปแล้วเรื่องนั้นมันก็ระงับไปเองมันก็เป็นอย่างนี้แหละอันผู้มีใจตั้งมั่นแล้วผู้มีปัญญานะจักไม่ไปยึดเอาเรื่องชั่วอันนั้นไว้ในใจแล้วแสดงบทบาทคุกคามผู้อื่นให้ได้รับความเดือดร้อนใจต่างๆหมดนี้จะไม่มีเลยคนเราเมื่อระงับตัวเองได้แล้วมันก็เท่ากับว่าระงับผู้อื่นได้เหมือนกันนะมันเป็นอย่างนั้นถ้าระงับกิเลสอันชั่วร้ายในหัวใจตัวเองไม่ได้แล้วมันก็ไประงับผู้อื่นก็ไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าต่างคนต่างมีเมื่อต่างคนต่างมีแล้วต่างคนต่างก็ไม่ละอย่างนี้นะเมื่อไม่ละแล้วมันก็ประสานงากันเท่านั้นเองเนี่ยเรื่องมันนะถึงเวลาเผลอๆเข้ามาแล้วมันก็ไปกระทบกระทั่งกันเข้าต่างคนต่างก็ไม่ให้อภัยซึ่งกันและกันอย่างนี้เกิดมีเรื่องมีราวขึ้นไปเช่นนี้เราแสดงให้เห็นแล้วว่าการปฏิบัติธรรมของคนเหล่านั้นนะไม่ได้ผลเท่าที่ควรเลยก็ต้องให้รู้ตัวกันนะผู้ใดถ้าหากว่าเป็นอย่างว่านี้แล้วก็ให้รู้ว่าการปฏิบัติธรรมของตัวเองนี่ยังไม่มีผลที่พอจะอุ่นใจได้ยังถูกมารคือกิเลสอันชั่วร้ายฉุดคล้าเอาไปได้อยู่เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็จะต้องพยายามตั้งใจเข้มแข็งขึ้นกว่านั้นตั้งสติเข้มแข็งขึ้นไปกว่านั้นสติตามควบคุมจิตนี่นะให้มันเข้มแข็งไว้เช่นนั้นน่ะการปฏิบัติธรรมนี่ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องยุ่งยากหลายอย่างสลับซับซ้อนจนไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ไม่ใช่นะเมื่อเอาพอเข้ามาแล้วอาศัยสติสัมปชัญญะนี่นะสองอย่างนี้สำคัญมากดังนั้นอย่าไปพากันละเลยทำสองอย่างนี้นะเมื่อมีสติสัมปชัญญะนี่ควบคุมจิตใจนี่ได้แล้วนี่มันก็ควบคุมกายวาจาได้เหมือนกันเลยเพราะว่ากายวาจามันก็มีใจเป็นผู้บงการดังนั้นจึงว่าการควบคุมจิตทุกอิริยาบถนี้นะจึงเป็นสิ่งสำคัญมากทีเดียวใครจะมีความรู้ความดีฉลาดในธรรมในวินัยสักเท่าใดก็ช่าง
แต่ถ้าผู้นั้นไม่ฝึกสติสัมปชัญญะให้แก่กล้าควบคุมจิตใจของตนเสมอไปแล้วแน่นอนแหละความรู้ความจำในธรรมวินัยเหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะมาช่วยจิตใจนี้ให้ตั้งมั่นอยู่ได้เมื่อกิเลสด้วยความชั่วร้ายมันกระทบกระทั่งเข้ามาก็หวั่นไหวไปตามมันเลยเพราะว่าไม่ได้ควบคุมจิตอาศัยแต่จำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาไว้เฉยๆอย่างนี้นะ แล้วตนเองไม่ได้โน้มสติสัมปชัญญะระลึกเข้าไปหาจิตนั่นบ่อยๆไม่ไปกวดกาไม่ควบคุมจิตอยู่บ่อยๆอย่างนี้นะไม่ได้ผลเลยความรู้ที่เรียนมาจำมาหมดนั้นก็ช่วยไม่ได้ขอให้เข้าใจเอาง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะอันบรรดาธรรมทั้งหลายนะถ้าหากว่าสติระลึกไม่ได้แล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยลองคิดดูอันนี้ที่ก็เคยพูดให้ฟังมาบ่อยๆอยู่เรื่องพวกนี้แต่วันต้องย้ำแล้วย้ำอีก เช่นอย่างว่ามีเรื่องไม่ดีกระทบกระทั่งมามันทำให้มันจะโกรธขึ้นมาให้บุคคลนั้นคนนี้อย่างนี้นะถ้าไปนึกถึงเมตตาธรรมนั้นได้แล้วความโกรธมันก็ยุติลงนี่แหละสติเมื่อมันระลึกถึงเมตตาธรรมนั้นได้แล้วความโกรธมันก็หยุดลงได้แต่ถ้าสติระลึกถึงเมตตาธรรมไม่ได้แล้วความโกรธนั้นมันก็ลุกลามขึ้นไปได้เลยยกตัวอย่างให้ฟังเป็นอย่างนี้แหละ ความโลภก็เหมือนกันนะยกตัวอย่างเช่นว่ามันเห็นอาหารดีๆแล้วมันเกิดความอยากขึ้นมาอย่างรุนแรงอย่างนี้ถ้าไม่นึกถึงสันตุถีธรรมนั้นได้แล้วก็มันก็บริโภคเอาซะจนเกินประมาณแหละเพราะมันอยากมันมีความอยากรุนแรงมากในอาหารนั้นเลยเกินขอบเขตไปก็ทำให้ร่างกายหรือว่าความเป็นอยู่ไม่สะดวกแล้ววันนี้เพราะว่ามันเกินขอบเขตแล้วไฟธาตุมันก็ย่อยไม่ไหวเหมือนกันนี่อาหารในกระเพาะของคนเราเนี่ยถ้าผู้นั้นถึงแม้จะเห็นอาหารดีๆนึกอยากขึ้นมาอย่างรุนแรงทีแรกแต่ขั้นเมื่อมานึกถึงสันตุถีความพอดีพอดีขึ้นมาได้แล้วอย่างนี้แล้วก็มันก็ยับยั้งได้ยับยั้งความอยากในอาหารนั้นได้มันก็จะต้องรับประทานพอดีกับกระเพาะของตัวเองไม่ให้เกินขอบเขตอย่างนี้ยกตัวอย่างให้ฟังคำว่าเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะนี่นะอยู่ในตัวนี่นะเมื่อมีสติสัมปชัญญะแก่กล้าอยู่ในตัวแล้วไอ้ธรรมะที่จะเป็นเครื่องขับกิเลสในหัวใจนั้นมันก็เกิดขึ้นได้ระลึกขึ้นได้มันเป็นอย่างนั้นขั้นเมื่อมันจะเกิดความหลงความเมาขึ้นมาความเพลิดเพลินขึ้นมาอย่างนี้มันจะนึกถึงสมาธิจิตเข้าไปมันนึกถึงความสุขทั้งหลายแหละมันย่อมเกิดจากความสงบใจไม่ใช่ความสุขอันเป็นแก่นสารมันอาศัยความเพลิดเพลินความมัวเมาในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆหมู่นั้นไม่ใช่เมื่อมันระลึกได้อย่างนี้แล้วมันก็จะสำรวมจิตเข้าไปตั้งอยู่ภายในมีสติไปประคับประคองไว้ไม่ให้เพลินไปตามรูปเสียงกลิ่นรสนั้นนะอย่างนี้แล้วผู้นั้นมันก็ทำความหลงให้เบาบางออกไปจากจิตใจเรียกว่าใจไม่หลงแบบนี้นะรู้ตัว รู้ว่าไอ้ความเพลิดเพลินอย่างนั้นมันไม่ใช่ความสุขอันเป็นแก่นสารนี่นะมันรู้อย่างนี้ความทำใจสงบนี่แหละมันเป็นความสุขอันเป็นแก่นสาร
เมื่อมันระลึกได้อย่างนี้มันก็โน้มใจลงสู่ความสงบนั่นแหละใจมันก็สงบลงไปได้ก็ได้พบกับความสุขอันแท้จริงแบบนี้นะนั่นแหละความสุขซึ่งไม่มีกิเลสเจือปนไม่มีความรักความชังอยู่ในนั้นเลยมีแต่ความรู้สึกเฉยๆต่ออารมณ์ต่างๆอยู่ อย่างนี้แหละให้พึงพากันเข้าใจการปฏิบัติธรรมนะก็หมายถึงการปฏิบัติกายปฏิบัติวาจาปฏิบัติใจนี่ให้สงบระงับจากความชั่วร้ายต่างๆให้มีแต่ธรรมะอันเป็นกุศลตั้งอยู่ภายในจิตใจนี่เราเลือกคัดจัดสรรออกไปด้วยอาศัยสติสัมปชัญญะนี่เนี่ยเป็นธรรมวิจยะบัดนี้นะอันเมื่อสติมันแก่กล้าเข้าไปแล้วมันก็กลายเป็นธรรมวิจยะคือรู้จักคัดเลือกว่าความคิดอย่างนี้เป็นอกุศลรู้ได้เลยเนี่ยควรละความคิดอย่างนี้นะอย่างนี้นะความคิดอย่างนี้เป็นกุศลธรรมควรทำให้เกิดให้มีขึ้นก็รู้ได้นี่แหละท่านจึงเรียกว่าธรรมวิจยะรู้จักคัดเลือกธรรมะที่เกิดขึ้นในใจของตัวเองเช่นอย่างความโกรธอย่างที่ว่ามาเมื่อตะกี้นี่นะเมื่อมันเกิดขึ้นในใจนี่โอ้นี่มันเป็นธรรมฝ่ายอกุศลถ้าหากว่ามันเผลอนะสร้างความโกรธขึ้นในใจแล้วอย่างนี้สติมันระลึกได้นี่มันเป็นธรรมสุดฝ่ายอกุศลอันนี้ไม่ควรส่งเสริมมันควรกำหนดละมันก็กำหนดละไปเลยเมื่อมันรู้อย่างนี้แล้ว อกุศลธรรมมันก็ระงับไปจากจิตใจนี้แล้วก็มาเจริญเมตตาธรรมขึ้นมาแทนเมตตาธรรมนี่เป็นฝ่ายกุศลเมื่อเราเจริญมากขึ้นไปเท่าใดกุศลมันก็แรงกล้าขึ้นไปเท่านั้นอันเมตตาธรรมนี่นะนั่นเนี่ยแล้วก็ทำใจให้สงบเยือกเย็นไปได้มากเท่านั้นแหละพอมีเมตตาธรรมมากเข้าไปเท่าใดเพราะว่าความเป็นผู้ที่ว่าภายในจิตใจนั่นความคิดที่จะอิจฉาพยาบาทเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นน้อยหนึ่งก็ไม่มีอยู่ในใจอย่างนี้นะมีแต่ความปรารถนาให้ตนเองและผู้อื่นเป็นสุขโดยทั่วหน้ากันเลยบรรดาสัตว์ที่คล้องอยู่ในโลกอันนี้นะเราเพ่งดูตรวจดูจิตใจนี่เห็นใจของตนเป็นอย่างนั้นจริงๆอยู่อย่างเงี้ยเพ่งใจอันปกติอยู่ด้วยเมตตาธรรมอยู่นั้นเข้าไปมันก็ใจมันก็สงบมันก็รวมเข้าไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีกังวลอะไรต่อไปเพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าใครมาด่าเราใครมาอิจฉาเบียดเบียนเราอะไรพวกนี้นะไม่ได้คิดเลยในขณะนั้นแม้จะมีใครคิดอิจฉาเบียดเบียนมาแต่ก่อนนั้นก็ไม่เอามาเป็นอารมณ์นั่นแหละใครแสดงความรังเกียจเดียดฉันต่อมาแต่ก่อนมาก็ไม่เอามาเป็นอารมณ์เลยอันนั้นเรื่องของคนอื่นเรื่องของผู้นั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคิดอะไรต่ออะไรไปตามเรื่องของเขาก็เราอย่าไปเอาเรื่องของเขามาเป็นอารมณ์มันไม่ดีสอนจิตใจตัวเองเข้าไปอย่างนี้นะมันก็วางอารมณ์ภายนอกต่างๆเหล่านั้นลงได้จิตมันก็บริสุทธิ์อยู่ด้วยกุศลธรรมมันเป็นอย่างนี้เรื่องมันนะแต่ได้พูดถึงความยินดีไอ้ความยินดีนี่เราผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายนี่เปลี่ยนจากความยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสภายนอกนู่นมายินดีในธรรมแทนเราพยายามฝึกจิตใจของตนให้โน้มไปให้ยินดีไปในทางธรรมแทนการยินดีไปในทางโลกนี่จึงเรียกว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรม
แต่คนส่วนหลายไม่เป็นอย่างว่านี้นะมักจะโน้มใจไปในทางยินดีไปในทางโลกนั่นแหละมากกว่าที่จะมายินดีในทางธรรมเพราะว่าความยินดีไปในทางโลกนั้นมันชินมานมนานกาเลแล้วแต่อดีตชาติหนหลังล่วงมาแล้วนู่นจิตใจของคนเรานี่มันก็ผูกพันอยู่กับโลกแห่งรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆนั้นมาแล้วไม่รู้ว่ากี่ชาติกี่ภพดังนั้นนะเราจะมาโน้มใจให้ยินดีไปในทางธรรมเอาง่ายๆอย่างนี้มันไม่ได้เพราะว่านิสัยมันเคยชินกับความยินดีในทางโลกมามากแล้วเราจึงต้องอาศัยสติสัมปชัญญะนี้คอยประคับประคองห้ามจิตไม่ให้มันคิดแส่ไปในทางโลกนั้นนี่พูดถึงว่าในเวลาปฏิบัติธรรมสำหรับผู้ครองเรือนนะในเวลาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิภาวนาอย่างนี้ก็ต้องควบคุมจิตให้ได้แต่ถ้าเป็นนักบวชแล้วนี่ต้องควบคุมจิตของตนตลอดเวลาไปเลยเพราะว่านักบวชนี่มันไม่ได้มีการเกี่ยวข้องในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสในโลกแต่อย่างใดเป็นผู้สละออกมาแล้วดังนั้นจึงต้องสำรวมจิตของตนอยู่ตลอดเวลาไม่ให้มันพุ่งไปหาเรื่องเก่าเรื่องหลังที่มันเคยผูกพันมาสำหรับผู้ครองเรือนแล้วมันก็สำรวมจิตให้สงบลงได้เป็นครั้งเป็นคราวอันนั้นก็เป็นธรรมดาธรรมะเข้าไปอย่างนี้ผู้ไม่ได้ศึกษาเราเรียนมาไม่ค่อยเข้าใจความหมายเลยเป็นอย่างนั้นฉะนั้นมันต้องพูดกันอย่างภาษาธรรมดานี่แหละหวังว่าผู้ฟังทั้งหลายก็คงจะพิจารณาได้ การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ได้เป็นอุปสรรคเกี่ยวกับการทำมาหาเลี้ยงชีพกับความเป็นอยู่จะเป็นนักบวชก็ดีจะเป็นคฤหัสถ์ก็ดีไม่ได้เป็นอุปสรรคขัดข้องอะไรสำหรับคนมีปัญญานะถ้าหากว่าขาดปัญญาแล้วเป็นนักบวชก็ขัดข้องอย่าว่าจะเป็นคฤหัสถ์เลยเป็นผู้ไม่มีปัญญาแล้วเป็นผู้ประมาทไม่สำรวมจิตตัวเองไม่ฉลาดสำรวมจิตตัวเองปล่อยจิตให้เลื่อนลอยไปอย่างนี้แล้วถึงเป็นนักบวชได้ก็ไปไม่รอดปฏิบัติก้าวหน้าไปไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์สืบต่อกันไปก็ไม่ได้เป็นคฤหัสถ์ก็เหมือนกันนะถ้าเป็นผู้ประมาทไม่สำรวมจิตใจตัวเองแล้วอย่างนี้นี่แม้ธรรมของคฤหัสถ์ก็รักษาไว้ไม่ได้ เพราะว่าธรรมของคฤหัสถ์นั้นข้อสำคัญก็เป็นผู้เชื่อมั่นในบุญในกุศลในความดีที่ตนกระทำมาว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของตนนี่ไม่มองเห็นว่าสิ่งอื่นนั้นจะมาเป็นที่พึ่งของตนได้ยิ่งไปกว่าคุณพระรัตนกรัยและบุญกุศลที่ตนกระทำบำเพ็ญมานี่ความสำคัญของผู้ครองเรือนนะจะต้องสำรวมจิตของตนให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณดังกล่าวมานี้ให้ได้เมื่อพยายามฝึกจิตให้มันทำความยินดีพอใจอยู่ในบุญในคุณอย่างว่านี้แล้วมันก็ไม่ยินดีไปในทางบาปมันก็ห่างไกลจากบาปนี่แหละข้อปฏิบัติในพุทธศาสนานี่
ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้พิจารณาให้เข้าใจความหมายแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นเจ้าของพระศาสนานี้พระองค์สั่งสอนพุทธบริษัททั้งหลายนั้นมีจุดมุ่งหมายอย่างไรนี่นะเราต้องให้เข้าใจความหมายถ้ากล่าวโดยสรุปแล้วก็อย่างที่ว่ามานั่นแหละความมุ่งหมายของพระพุทธเจ้านั้นก็เพื่อที่จะแนะนำสั่งสอนให้พุทธบริษัทนั้นได้เห็นความชั่วทีแรกก็ทรงชี้ให้เห็นซะก่อนชี้ให้เห็นว่าการทำอย่างนี้พูดอย่างนี้มันเป็นความชั่วมันเป็นบาปคำว่าบาปก็คือความชั่วอันเดียวกันนั่นแหละแล้วผลมันก็คือความทุกข์ดังนั้นบุคคลมารู้ว่าทำอย่างนี้เป็นชั่วเป็นความชั่วเป็นบาปแล้วก็ควรงดเว้นเพราะว่าบุคคลทุกคนนั่นเกลียดต่อความทุกข์ต้องการความสุขเหมือนกันหมดดังนั้นเมื่อรู้ว่าสิ่งใดเป็นเหตุให้เกิดทุกข์แล้วก็ต้องพยายามละออกไปจากจิตใจแล้วเมื่อละความชั่วออกไปแล้วจะปล่อยใจให้อยู่ว่างๆก็ไม่ได้ก็ต้องพยายามโน้มเอาความดีเข้าไปใส่ใจของตนไว้ความดีที่ตนได้กระทำบำเพ็ญมาเช่นได้ให้ทานมาก็ดีได้รักษาศีลมาก็ดีได้กราบได้ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ทำสักการะบูชาพระรัตนกรัยด้วยดอกไม้ธูปเทียนของหอมต่างๆก็ดีหมู่นี้มันล้วนจะเป็นความดีเป็นบุญกุศลทั้งนั้นเลยก็ทำความยินดีในความดีที่ตนทำมานี่แทนการยินดีไปในความชั่วที่ตนละมันไปแล้วนั้นนี่เมื่อทำความยินดีในกุศลความดีมากๆเข้าไปอย่างนี้แล้วก็เป็นเหตุให้บุคคลผู้นั้นสะสมบุญกุศลความดีไว้ในใจของตนให้มากขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะถ้าผู้ที่ฉลาดนะก็ต้องรู้ได้ว่าวันใดเวลาใดก็เป็นวันเป็นเวลาที่ตนทำความดีทั้งนั้นเป็นเวลาสั่งสมบุญกุศลทั้งนั้นเมื่อตนละความชั่วออกไปแล้วมันต้องรู้อย่างนี้สำหรับผู้ฉลาดแล้วนะผู้ไม่ฉลาดแล้วมันก็ไปมองเห็นตั้งแต่ว่าได้น้อมเอาเข้าของเงินทองอะไรไปถวายพระได้ทำบุญให้ทานเชิญญาติพี่น้องมาร่วมบุญร่วมกุศลกันเท่านั้นแหละจึงถือว่าตนได้ทำบุญอันนั้นมันเป็นความคิดความเห็นที่ญาณเกินไปมันไม่กระทัดรัดเข้ามาอันนี้จริงอยู่มันก็เป็นบุญกุศลนั่นแหละก็ว่าได้ทำบุญนั่นแหละแต่บัดนี้เวลานอกนั้นถือว่าตนไม่ได้ทำบุญนี่บัดนี้นั่นถือว่าตนไม่ได้ทำบุญทีนี้ผู้ฉลาดแล้วมันจะต้องกำหนดรู้ว่าเมื่อตนไม่คิดไปทางชั่วแล้วจิตใจของตนเนี่ยยินดีเลื่อมใสอยู่ในคุณพระรัตนกรัยและบุญกุศลที่ตนทำมาเสมออย่างนี้นะแล้วบัดนี้เมื่อตนทำอะไรด้วยกายออกไปมันก็เป็นแต่ประโยชน์ตนและผู้อื่นทั้งนั้นเลยเมื่อเว้นบาปแล้วนะนั่นแหละและที่เคยพูดมาบ่อยๆอยู่แล้วไอ้ทำนาอย่างนี้นะทำลงไปได้ข้าวมาแล้วก็กินบ้างทานบ้างเนี่ยจะไม่ชื่อว่าทำบุญยังไงแล้วนั่นแหละทำสวนทำการค้าการขายใดๆก็ดีทำอะไรก็ช่างถ้าทำโดยทางสุจริตแล้วมันล้วนตั้งแต่เป็นทางก่อให้เกิดบุญกุศลทั้งนั้นเลยการกล่าววาจาอย่างนี้นะเมื่อตนสำรวมในศีลด้วยดีแล้วอย่างนี้พูดจาปราศัยอะไรออกไปก็มีสติสัมปชัญญะระมัดระวังไม่ให้ผิดไม่ให้พลาดถ้าเรื่องใดที่ไม่เป็นประโยชน์แล้วก็ไม่พูดถ้าคิดเห็นว่าพอที่จะเป็นประโยชน์ได้
ก็จึงค่อยพูดออกไปอย่างนี้เมื่อพูดออกไปแล้วผู้ฟังนั้นได้ความรู้ความเข้าใจในทางที่ดีที่ชอบไปได้อย่างนี้นะก็เท่ากับว่าได้ให้ทำเป็นทานนะก็ได้บุญได้กุศลเรื่อยไปนี่นะถ้าบุคคลมาละบาปแล้วนะทำอะไรพูดอะไรไปก็ชอบแต่ที่จะเป็นบุญเป็นกุศลไปเรื่อยๆนี่แหละจึงชื่อว่าเป็นการสั่งสมบุญกุศลไปในตัวเลยดังนั้นพุทธบริษัทเนี่ยควรจะรู้ไว้อย่าไปเข้าใจแคบๆเท่านั้นว่าเมื่อตนได้ให้ข้าวน้ำโภชนาอาหารเป็นทานจึงชื่อว่าได้ทำบุญถ้าไม่ได้ให้อย่างว่านั้นแล้วก็ไม่ได้ทำบุญเลยไม่ควรเข้าใจเพียงแค่นั้นควรเข้าใจว่าเมื่อเราสำรวมใจประคับประคองใจของตนให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณนี้ได้แล้วใจนี่ก็เลยเป็นบ่อบุญบ่อคุณบัดนี้เป็นบ่อบุญบ่อกุศลเมื่อตนมีปัญญาพิจารณาเห็นสังขารนามรูปอันนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นมองเห็นร่างกายสังขารนี่เกิดแล้วแปรปรวนแตกดับไปอยู่อย่างนั้นจิตใจไม่หลงสำคัญว่าเป็นตัวเป็นตนเห็นเป็นสภาวะธาตุสภาวะธรรมไปอยู่ตามธรรมดาเท่านั้นแล้วอันนี้ยิ่งเป็นกุศลอย่างแรงอย่างสูงดังนั้นเลยให้พึ่งพากันเข้าใจไม่ว่านักบวชไม่ว่าคฤหัสถ์ถ้าหากว่ามีอุบายแยบคายอยู่ในใจอย่างว่านี้แล้วก็ชื่อว่าเราได้สั่งสมบุญกุศลอยู่ตลอดเวลาเลยนี่ให้พากันเข้าใจให้ถูกต้องแต่ถ้าหากว่าขณะใดหากเผลอตัวปล่อยให้จิตยินดียินร้ายไปหรือว่าโกรธฉุนเฉียวขึ้นมาเวลานั้นต้องให้ถือว่าจิตตนนั้นมันน้อมเอียงไปทางอกุศลแล้วต้องตื่นตัวทันทีเลยเมื่อรู้ตัวอย่างนั้นก็รีบสำรวมจิตเข้าทันทีกำหนดจิตเตือนจิตของตนให้ละอารมณ์นั้นทันทีเลยจิตนี่เมื่อสติเตือนเข้าไปได้อย่างนั้นแล้วมันรู้ตัวพอมันรู้ตัวแล้วมันก็กำหนดละเรื่องนั้นได้เป็นอย่างนั้นมันจะไม่ยึดถือเรื่องนั้นไว้นมนานอะไรเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ได้ชื่อว่าเราเพียรละบาปบำเพ็ญบุญไปพร้อมๆกันไปเลยแน่นอนแหละอันผู้ที่ยังละบาปให้เป็นสมุจเฉทประหารยังไม่ได้นี่นะแม้ว่าเราจะละมันไปแล้วในเวลานี้มันระงับไปแล้วอย่างนี้นะก็อย่าเพิ่งนอนใจอย่านึกว่ามันจะไม่เกิดขึ้นมาอีกไปแล้วเผลอสติเมื่อใดแต่มันเกิดขึ้นมาอีกเมื่อใดก็ได้เมื่อเวลามีเหตุภายนอกกระทบกระทั่งเข้ามาอย่างนี้นะมันอาจเกิดขึ้นเวลาใดก็ได้ดังนั้นเราถึงแม้เราละอกุศลวิตกอย่างว่านั้นไปแล้วก็ตามแต่เราก็ต้องระมัดระวังอยู่อย่างนั้นเตรียมตัวอยู่เสมอตลอดเวลาเลยทีเดียวเตรียมตัวระวังกลัวว่าไอ้ความชั่วมันจะแทรกเข้ามาในจิตใจนี่ต้องระวังอยู่นี่ตลอดไปถ้าเมื่อเราระวังอยู่อย่างนี้แล้วพอเรื่องชั่วมันจรมาแต่ภายนอกมากระทบกระทั่งเข้าไปเวลาใดมันก็รู้ทันเวลานั้นจิตก็ไม่หวั่นไหวเลยสติมันจะเข้าไปควบคุมจิตไม่ให้หวั่นไหวไปกับเรื่องชั่วนั้นนี่แหละให้เข้าใจกันอย่าพากันไปนอนใจนึกว่าจิตใจของตนสบายแล้วอย่างนี้ก็เพลินไปไม่ค่อยควบคุมจิตอย่างนี้นึกว่าตนสบายแล้วตนไม่มีความชั่วอยู่ในใจแล้วอย่างนี้แล้วก็เพลินไปเสียอย่างนี้ไม่ถูกต้องถ้าเพลินไปเนี่ยพอเผลอสติเข้าไปเนี่ยอันกิเลสเนี่ยมันคอยจ้องจะเล่นงานอยู่แล้วพอแต่มันรู้ช่องทางว่าผู้นี้เผลอตัวเมื่อใดแล้วกิเลสมันลุกขึ้นมาทันทีเลย
มันเป็นอย่างนี้เรื่องมันนะดังนั้นผู้ใดเป็นผู้ไม่ประมาทเท่าไรผู้ใดรักษาความไม่ประมาทไว้ได้มากเท่าใดผู้นั้นก็สามารถรักษาบุญกุศลความดีที่ตนทำมานั้นไว้ได้มากเท่านั้นแหละแล้วก็สามารถบำเพ็ญบุญกุศลเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆไม่มีทางถอยเลยเพิ่มเลยเพราะแต่ละวันแต่ละคืนเราควบคุมใจให้ดีให้ใจมันตั้งมั่นอยู่ภายในแล้วก็เจริญไตรลักษณญาณอยู่เสมอไปมองเห็นสังขารทั้งปวงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่อย่างนั้นเรื่อยไปนี่ความรู้ความเห็นที่เกิดขึ้นในใจอย่างนี้ท่านเรียกว่ากุศลแปลว่าความฉลาดของจิตนี่นั่นแหละมันจิตมันฉลาดในตัวอย่างนี้แหละมันจึงละอุปทานความยึดมั่นถือมั่นต่างๆได้ถ้าไม่ฉลาดสอนตัวเองอย่างว่านี้แล้วมันละอุปทานไม่ได้เลยมันเป็นอย่างนั้นมันจะละอุปทานได้ก็เพราะว่าเรามามีอุบายแยบคายในใจนี่เสมอไปแล้วความรู้นี่มันจะยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆมันเป็นอย่างนั้นความรู้นี่มันจะยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเราเพ่งพิจารณาติดต่อกันบ่อยๆเข้าไปเห็นแล้วเห็นอีกรู้แล้วรู้อีกรู้ว่าร่างกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนแก่นสารของเราอะไรเลยอย่างนี้นะรู้อยู่อย่างนั้นเห็นอยู่อย่างนั้นติดต่อกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นี่แหละมันทำให้เกิดความรู้ยิ่งขึ้นไปได้เมื่อความรู้มันยิ่งขึ้นไปเท่าใดนั่นแหละมันถึงจะละอุปทานความยึดมั่นถือมั่นได้ไม่ใช่ว่าใครๆก็รู้ได้สังขารทั้งปวงเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาหมดนี้นะใครๆก็รู้ได้ทั้งนั้นแหละผู้เรียนธรรมผู้ฟังธรรมแต่ว่ารู้ได้แล้วแต่ไม่เอาไปสอนใจตัวเองให้เห็นแจ้งอยู่บ่อยๆรู้ไว้เฉยๆอย่างนี้นะไม่มีประโยชน์นั่นแหละเมื่อรู้แล้วเราก็โน้มสติเข้าไปเพ่งให้เห็นอนิจจาลักษณะให้เห็นลักษณะแห่งความไม่เที่ยงของสังขารร่างกายนี่ปรากฏขึ้นในจิตใจให้ได้คำว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นอย่างไรนี่ภาพแห่งความไม่เที่ยงนั้นจะปรากฏขึ้นในใจเมื่อหากว่าเราเพ่งอยู่ไม่ถอยนะมันเป็นอย่างนั้นสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์มันเป็นอย่างไรภาพแห่งความเป็นทุกข์มันก็จะปรากฏขึ้นให้เห็นอย่างนี้แหละภาพแห่งความเป็นอนัตตาก็เหมือนกันนะพอเราวิตกขึ้นว่าสังขารทั้งหลายหรือว่านามรูปทั้งหลายเป็นอนัตตาเนี่ยมันเป็นอย่างไรอย่างนี้ภาพแห่งความเป็นอนัตตาก็ปรากฏหรือว่าความรู้แจ้งขึ้นในจิตอันนั้นมันก็ปรากฏขึ้นมามองเห็นว่าอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งปวงนี้ไม่มีสาระแก่นสารอะไรไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลอะไรอยู่ในนี้เลยนี่มันก็มองเห็นด้วยใจของตนเองอย่างนั้นนะมองเห็นด้วยใจในขณะที่ใจมันสงบนิ่งอยู่นั่นนะมันก็รู้ชัดอยู่ในขณะนั้นเลยอย่างนี้นะเนี่ยรู้อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้นะบ่อยๆเข้ามันก็เกิดนิพพิทานี่เรามาอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยงหนอนี่หนอมันถึงได้ลำบากยากเย็นอย่างนี้ต้องประคบประงมต้องรักษาดูแลอะไรต่ออะไรอยู่สารพัดกลัวว่ามันจะพอทรงอยู่ได้อัตภาพร่างกายอันนี้นะมันแสนยากแสนลำบากจริงๆแต่ถึงจะประคบประงมมันสักเท่าใดมันก็ยังไม่เที่ยงอยู่นั่นเองนะ
แต่มันพอประทังไปอยู่ได้เท่านั้นเองเนี่ยถ้าอยู่นานปีนานเดือนนานวันไปมันก็เอาแล้วมันก็ทรุดไปจะประคบประหงมรักษาดูแลให้ละเอียดถี่ถ้วนยังไงก็ไม่ไหวไม่ฟังอย่างนี้นะเราเพ่งอนัตตลักษณะให้ปรากฏขึ้นในจิตใจลงไปเมื่อใจมันเห็นแจ้งอย่างนี้แล้วมันก็จึงละอุปาทานละความยึดมั่นถือมั่นด้วยความยินดีด้วยความพอใจในนามในรูปอันนี้นะความยินดีพอใจในนามรูปอันนี้ดับไปหมายความว่าอย่างนั้นนะดับไปจากความรู้สึกเพราะมันเห็นแจ้งแล้วไม่ใช่ของเราไม่เป็นไปตามใจหวังถึงเวลามันแตกก็แตกถึงเวลามันดับมันก็ดับไปใครจะบังคับมันไม่ได้เลยดังนั้นอย่าไปหวั่นไหวเวลามันแปรผันไปก็สอนใจตัวเองเข้าไปอย่างนี้แหละอย่าไปเศร้าโศกอย่าไปเสียใจ การเศร้าโศกเสียใจนั้นมันเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าทรงสอนให้กำหนดรู้เท่าตามเป็นจริงเราจะไปบังคับให้ร่างกายอันนี้ไม่ให้มันเป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากนี่บังคับไม่ได้เลยบังคับไม่ให้มันแปรปรวนมากระทบกระทั่งกับดวงจิตอันนี้ก็บังคับไม่ได้นี่ดังนั้นแหละพระองค์เจ้าจึงทรงสอนให้กำหนดรู้เท่าและอดทนอดกั้นต่อความแปรปรวนของสังขารนามรูปอันนี้ให้ได้เมื่อฝึกจิตใจไปอย่างนี้นะบ่อยๆเข้าใจนี่มันก็มีกำลังเข้มแข็งเพราะอดทนต่อความทุกข์ความหวั่นไหวนั่นแหละใจที่มันจะเข้มแข็งได้นะถ้าผู้ใดเมื่อทุกข์เกิดขึ้นในกายในจิตนั้นแล้วจิตหวั่นไหวไปเสียอ่อนแอไปเสียอย่างนี้นะจิตนี่มันก็เลยไม่มีกำลังอะไรนับวันแต่หวั่นไหวอ่อนแอเรื่องอะไรกระทบกระทั่งเข้ามาน้อยหนึ่งก็เอาแล้วหวั่นไหวแล้วเดือดร้อนแล้วเพราะความไม่ฝึกฝนความไม่อดทนอดกลั้นนั่นแหละดังนั้นเราจึงต้องหัดอดหัดทนนะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมาก็ดีมันเจ็บมันปวดมันร้อนมากมันหนาวมากอะไรหมดนี้ก็อดกั้นทนทานอย่าไปเสียใจเศร้าโศกกับสังขารร่างกายอันนี้ฝึกเข้าไปบ่อยๆเข้าไปจิตมันก็เข้มแข็งขึ้นก็เรียกว่ารู้เท่าทุกข์นั่นแหละเมื่อรู้เท่าทุกข์ได้สมุทัยมันก็ดับไปคือตัณหานั่นนะความอยากให้ร่างกายอยู่ยั่งยืนนานอยากให้หายเจ็บหายป่วยหายโรคหายภัยต่างๆหมู่นี้นะความอยากอย่างว่านี่มันก็ดับไปแล้วจะไปอยากมันยังไงก็ยังว่ามันบังคับไม่ได้แล้วถึงอยากอย่างไรมันก็ไม่เป็นไปตามใจหวังแต่ถ้าหากว่าไม่ถึงเวลามันจะแตกจะดับถึงเวลามันจะสงบไปมันก็สงบไปเองมันไม่ต้องวิงวอนอะไรมันก็สงบไปเองมันไม่ต้องคิดว่าอยากให้มันสงบระงับโรคภัยไข้เจ็บอันนี้มันก็สงบไปเองมันนั่นแหละก็ยังว่ามันไม่อยู่ในบังคับของผู้ใดมันอยากเป็นอย่างไรมันก็เป็นไปตามเรื่องของมันนะแล้วก็พิจารณาให้รู้ตามเป็นจริงอย่างนี้นะเมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องอยากอะไรนี่เนี่ยที่ว่าทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้เท่าตามเป็นจริงสมุทัยคือตัณหาอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นั้นเป็นหน้าที่ของผู้บำเพ็ญจะพึงกำหนดละเมื่อละได้แล้วก็กำหนดรู้อีกทีหนึ่งว่าตนละได้แล้วละความอยากต่างๆวันนี้ลงได้แล้วก็รู้อย่างนี้นะทีแรกก็เพียรละซะก่อน
พียรละไปเรื่อยๆคันเมื่อมันละได้เด็ดขาดจริงๆมันก็เกิดญาณความรู้อันหนึ่งขึ้นมาว่าตนได้ละความอยากต่างๆได้แล้วนี่มันก็เกิดญาณความรู้อันหนึ่งขึ้นมาเลยวันนี้นะมันมี2 ขั้นตอน3 ขั้นตอนอย่างนี้แหละให้เข้าใจการปฏิบัตินะเมื่อทีแรกนี่มันก็ต้องเพียรละความคิดความวิตกวิจารอยากให้ร่างกายสังขารเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มาบำรุงบำเรอร่างกายสังขารนี่ให้มีความสุขความสำราญอะไรต่างๆพวกนี้นะความอยากเหล่านี้มันก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ดังนั้นอย่าไปอยากมันไม่อยากแล้วทำยังไงสิไม่ต้องแสวงหาอะไรอย่างนั้นหรือนี่พูดถึงสำหรับผู้ครองเรือนไม่ใช่อย่างนั้นไอ้การทำงานต่างๆพวกนั้นน่ะมันจำเป็นเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของบุคคลที่เกิดมาในโลกนี้แล้วถ้าไม่ทำการทำงานก็ไม่ได้ปัจจัย4อันนั้นมาบำรุงชีวิตได้ให้เป็นอยู่ไปแต่การทำงานการแสวงหาทรัพย์ของคนเรานี่นะบางคนก็แสวงหาทรัพย์สินเงินทองด้วยอำนาจแห่งอวิชชาตัณหาความไม่รู้เท่าบางคนแสวงหาทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองอันนี้ด้วยอำนาจแห่งสติปัญญาผู้แสวงหาด้วยอำนาจแห่งสติปัญญานี่มันก็ไม่เป็นทุกข์เดือดร้อนนะก็รู้จักพอดีรู้จักประมาณตนอย่างนี้แหละเมื่อแสวงหาอันใดไปหากว่าไม่ได้ตามใจหวังก็ไม่เป็นทุกข์เดือดร้อนคนมีปัญญามันเป็นอย่างนั้นเอาแสวงหาเงินทองเข้าของอะไรไปเมื่อได้สมหวังมาก็ไม่ดีใจเกินขอบเขตเพราะมองเห็นแล้วว่าสมบัติเหล่านี้เป็นของไม่เที่ยงถึงได้มาแล้วมันก็ต้องหมดไปใช้ไปก็หมดไปเป็นธรรมดาดังนั้นจึงไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับสมบัติที่หาได้มานั่นเพียงแต่ว่าเอามาใช้มาจ่ายพอปลดเปลื้องอุปสรรคขัดข้องไปชั่วคราวไปเท่านั้นเองนี่สำหรับผู้มีปัญญาเมื่อแสวงหาทรัพย์โภคาได้มาแล้วก็ต้องรู้จักประมาณในการใช้การจ่ายแล้วก็ไม่ได้เป็นทุกข์เดือดร้อนกับความมีทรัพย์สมบัติเหล่านั้นไม่เป็นทุกข์เดือดร้อนเพราะความเสียทรัพย์เสียสินต่างๆไปพระพุทธเจ้าทรงสอนให้พุทธบริษัทมีปัญญาในการประคับประคองชีวิตของตนให้เป็นอยู่ในโลกนี้อย่าไปสร้างความทุกข์ให้เกิดแก่จิตใจของตนเองนี่จุดประสงค์ของพระพุทธเจ้านะสำหรับผู้ที่ยังจะต้องสั่งสมบุญบารมีไปก็ต้องพยายามรักษาจิตใจของตนให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณอย่าให้มันตกไปทางบาปทางอกุศลดังกล่าวมานั้นและให้มีปัญญารู้จักหาอุบายหลีกเลี่ยงจากทางแห่งความเสื่อมแล้วพยายามรู้จักแสวงหาทางแห่งความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ตนและครอบครัวของตนให้ได้บุคคลที่จะนำครอบครัวให้เจริญรุ่งเรืองไปได้ก็เพราะมาเว้นจากอบายมุขคือเหตุเครื่องสิบหาย4 อย่าง1เว้นจากความเป็นนักเลงเจ้าชู้2เว้นจากความเป็นนักเลงสุรา3เว้นจากความเป็นนักเลงเล่นการพนัน4เว้นจากคบคนชั่วเป็นมิตรเมื่อบุคคลใดมาเว้นจากอบายมุขคือเหตุเครื่องฉิบหาย4 อย่างนี้ได้แล้วผู้นั้นก็สามารถที่จะพดุงฐานะของตนให้เจริญรุ่งเรืองไปได้ไม่เสื่อมเรียกว่าไม่เสื่อมจากความสุขข
ของผู้ครองเรือนเท่าที่จะพึงทำให้เกิดให้มีไปได้พระอริยบุคคลทั้งหลายมีพระโสดาบันเป็นต้นแต่ในครั้งพระพุทธเจ้าท่านเหล่านั้นก็ครองเรือนอยู่เหมือนกันกับคนทั่วๆไปนั่นแหละแต่ว่าท่านรู้ธรรมของจริงแล้วท่านก็มีปัญญาสามารถเลือกเฟ้นธรรมที่เป็นอกุศลดังกล่าวมาแต่เบื้องต้นนั่นแหละธรรมใดเป็นอกุศลไม่ทำไม่พูดไม่คิดมันไปแล้วก็สามารถทำพูดคิดในธรรมที่เป็นกุศลที่เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นให้สม่ำเสมอไปไม่มีหยุดยั้งดังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้ การที่บุคคลได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจอยู่ในโลกอันนี้ก็เพราะว่าทำจิตให้เป็นกลางไม่ได้เลยเป็นได้ก็ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นสักหน่อยก็เอียงไปข้างรักบ้างเอียงไปข้างชังบ้างข้างโกรธบ้างเอียงไปข้างเสียใจเศร้าโศกบ้างถ้าว่าใครสามารถทำใจให้เป็นกลางได้อย่างนี้ผู้นั้นย่อมเป็นผู้มั่นคงในพุทธศาสนานี้หมายความว่าไม่เสื่อมจากพุทธศาสนานี้จะเป็นคฤหัสถ์ก็ตามเป็นนักบวชก็ตามก็ทรงไว้ซึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้าได้โอวาทธรรมหลวงปู่เหรียญวรลาโภขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนทุนทรัพย์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายของช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยนะครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ